ที่ต้องเตือนให้รู้และรับมือก่อนจะออกจากบ้านครับอย่าลืมเลยคุณผู้ชมพกร่มพกเสื้อกันฝนให้พร้อมเลยนะโดยกรมอุตุนิยมวิทยาครับประกาศเตือนร่องมรสุมพัดผ่านเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำและมรสุมพัดปกคลุมทะเลอันดามันจะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากครับมีลมกระโชกแรงทั่วทุกภาคของไทยครอบคลุมโน่น62จังหวัดแน่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับส่วนกรุงเทพและปริมณฑลไม่รอดครับฝนฟ้าคะนอง180ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงด้วย